คีย์บอร์ดไฟลอดตัวใหม่ของเรา DK Flex 108 น้องปุยเมฆสีฟ้าขาวคีย์บอร์ด Full Size แบบ Gasket Mouse จาก Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดตัวบอร์ดออกแบบให้ไฟ RGB อยู่ด้านบนเพื่อช่วยดันแสงให้ลอดผ่านคีย์แคปได้สว่างและชัดเจนคีย์แคปใช้ทรง OEM ลบจุดอ่อนเรื่องสวิตช์ชนช่วยให้พิมพ์ได้ลื่นไหลฟีลลิ่งตอนกดลงคือนุ่มเด้งสวิตช์มี2แบบนะใครชอบฟีลพิมพ์สนุกเสียงต๊อกกรุบให้เลือก Violet Switchแต่ถ้าชอบเงียบๆไม่กวนใครก็ไป Silent Switch ได้เลยจะพิมพ์งานเร็วแค่ไหนหรือเอาไปใช้เล่นเกมก็สมูทรองรับทุกระบบทุกอุปกรณ์ยิ่งวางคู่กับโต๊ะคอมโทน Dreamy ยิ่งดูสวยละมุนขึ้นไปอีกใครชอบโทนนี้บอกเลยว่าต้องมีแล้วล่ะ